สวัสดีครับเคยถามตัวเองกันไหมครับว่าถ้าวันหนึ่งเราต้องย้ายบ้านจะย้ายไปอยู่ที่ไหนดีวันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับจากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญเลยนะฮะเพื่อจะหาสถานที่ที่ปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดในเมืองไทยกันไม่ว่าจะกำลังวางแผนสำหรับอนาคตหรือแค่แบบมองหาทางเลือกใหม่ๆให้ชีวิตเนี่ยคำถามนี้มันคงเคยแวบเข้ามาในหัวของหลายๆคนเลยใช่ไหมครับแล้ววันนี้ครับเรามีคำตอบที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะจากมุมมองของดร.ธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านทะเลและสิ่งแวดล้อมท่านจะมาแนะแนวทางให้เราเลยครับว่าการเลือกบ้านหลังใหม่เนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้โอเคประเด็นแรกเลยที่ต้องคิดถึงกันเลยก็คือภัยเงียบที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดจริงๆนั่นก็คือฝุ่น PM 2.5 ครับอันนี้คือภัยคุกคามสุขภาพในระยะยาวเลยนะโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆเนี่ยรู้ซึ้งกันดีเลยเลข78เห็นเลขนี้เรารู้สึกยังไงกันบ้างครับอาจจะดูเป็นเลขธรรมดานะแต่เชื่อเถอะครับว่าข้างหลังเลขนี้เนี่ยมันซ่อนความจริงที่น่าตกใจเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของเราเอาไว้เลยลองเดากันดูไหมครับว่ามันคือเลขของอะไรเฉลยนะครับ78นี่คือจำนวนวันต่อปีที่อากาศในกรุงเทพแล้วก็นนทบุรีมีมลพิษเกินค่ามาตรฐานความปลอดภัยไปแล้วคือข้อมูลเนี่ยมันบอกเราชัดๆเลยว่าเกือบ1 ใน 4ของปีเลยนะที่เราต้องหายใจเอาอากาศแย่ๆเข้าไปนี่แหละครับคือราคาที่ต้องจ่ายสำหรับอยู่ในเมืองใหญ่แล้วจะหนีไปไหนดีล่ะดร.ธรชี้เป้ามาเลยครับไปที่เขตอากาศสะอาดนั่นก็คือพื้นที่ภาคใต้ครับตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปเลยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะว่าเป็นโซนที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยแล้วเอาล่ะนอกจากภัยเงียบอย่างฝุ่นแล้วเนี่ยมันยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆและมองข้ามไม่ได้เด็ดขาดนั่นก็คือเรื่องของภัยธรรมชาติครับที่นับวันมันจะยิ่งแรงขึ้นแล้วก็คาดเดายากขึ้นเรื่อยๆความเสี่ยงที่ดร.ธรเน้นย้ำเป็นพิเศษเลยนะครับก็มีตั้งแต่เรื่องน้ำท่วมดินถล่มพายุไปจนถึงสึนามิเลยซึ่งแน่นอนว่าแต่ละพื้นที่ก็มีความเสี่ยงไม่เหมือนกันและนี่คือคำเตือนที่สำคัญมากจริงๆครับดร.ธรย้ำเลยว่าปัญหาน้ำท่วมเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกต่อไปแล้วนะและแนวโน้มคือจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆตามภาวะโลกร้อนนี่คือความจริงที่เราต้องเจอและต้องเตรียมตัวรับมือกันครับแล้วจะป้องกันยังไงล่ะดร.ธรให้คำแนะนำที่เอาไปใช้ได้จริงเลยครับคือให้ไปเช็คประวัติน้ำท่วมย้อนหลังไปเลย30 ปีดูว่าระดับน้ำมันเคยขึ้นไปสูงสุดแค่ไหนแล้วจากนั้นให้เลือกที่ดินที่สูงกว่าระดับนั้นขึ้นไปอีกอย่างน้อย 4-5 เมตรเลยนะฮะเพื่อเป็นเหมือนเกราะป้องกันบ้านของเราในระยะยาวเอาละครับพอเราดูปัญหาดูเกณฑ์ต่างๆกันไปแล้วตอนนี้ถึงเวลาไฮไลท์แล้วล่ะมาดูกันดีกว่าครับว่าจังหวัดไหนคือตัวเลือกเบอร์ 1ในใจของดร.ธรและคำตอบก็คือจังหวัดตรังและกระบี่ครับ2จังหวัดนี้นี่แหละที่ดร.ธรมองว่ามันลงตัวในหลายๆด้านมากที่สุดแล้วเราจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งตรังทั้งกระบี่เนี่ยคุณสมบัติมันครบเครื่องมากอากาศก็ดีทะเลก็สวยมีสนามบินเดินทางสะดวกแล้วเศรษฐกิจก็ยังดีด้วยเพราะมีการท่องเที่ยวแต่หัวใจสำคัญมันก็ยังอยู่ที่เดิมครับคือต้องเลือกทำเลที่สูงปลอดภัยจากน้ำท่วมให้ได้ซึ่งอันนี้ต้องไปลงรายละเอียดในแต่ละพื้นที่กันอีกทีแต่ถ้าการย้ายถาวรมันดูเป็นเรื่องใหญ่เกินไปก็ยังมีอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับนั่นก็คือการย้ายบ้านตามฤดูกาลครับคือจะหลบไปใช้ชีวิตอยู่ภาคใต้ช่วงที่กรุงเทพฝุ่นพีคหนักที่สุดก็เป็นวิธีที่ยืดหยุ่นแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะฮะเอาละครับมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วส่วนนี้จะเป็นเหมือนเครื่องมือสำคัญในการตัดสินใจเลยเพื่อให้ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้กับแผนในอนาคตของตัวเองได้ครับและนี่คือเช็คลิสต์สำคัญครับที่รวบรวมทุกคำแนะนำไว้ในที่เดียวเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพอากาศที่ดินอยู่สูงไหมประวัติน้ำท่วม30 ปีเป็นยังไงแล้วสูงกว่าระดับน้ำท่วมเดิมอย่างน้อย 4-5 เมตรจริงหรือเปล่าและสุดท้ายก็คือมันตอบโจทย์ความต้องการส่วนตัวของเราไหมอย่างเรื่องสนามบินหรือความสะดวกสบายต่างๆลองเอาเช็คลิสต์นี้ไปเป็นแนวทางดูครับรับรองเลยว่าจะช่วยให้การเลือกบ้านใหม่เนี่ยมันมีหลักการแล้วก็รอบคอบขึ้นเยอะเลยสุดท้ายแล้วจริงๆการตัดสินใจครั้งใหญ่นี้มันก็คือการเลือกระหว่างความสะดวกสบายระยะสั้นกับความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตในระยะยาวนั่นแหละครับซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องชั่งน้ำหนักกันให้ดีๆเลยสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ลองไปคิดตามกันดูนะครับว่าสำหรับแต่ละคนแล้วเนี่ยความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตที่ดีมันมีค่ามากพอที่จะทำให้เรายอมเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตครั้งใหญ่ได้หรือเปล่า